ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้ากลางทะเลทรายที่ไร้หนทางหนีด้านล่างคือจักรวรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกยอดทหารโรมัน 15,000 นายพร้อมเครื่องยิงหินและทางลาดขนาดมหึมาที่กำลังสร้างขึ้นเพื่อมาฆ่าคุณบนนี้มีเพียงคุณครอบครัวและเพื่อนร่วมชาติรวม960ชีวิตเมื่อกำแพงสุดท้ายพังลงคุณจะเลือกอะไรระหว่างการตกเป็นทาสให้โรมันย่ำยีหรือการปลิดชีวิตกันเองในคืนนี้นี่คือเรื่องราวของมาซาดาการโอบล้อมที่บ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลกและปริศนาที่ยังคงทิ้งคำถามไว้จนถึงปัจจุบันยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นป้อมปราการมาซาดาถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์เฮโรดมหาราชหรือเฮโรดเดอะเกรทบนยอดเขาหินชันสูงกว่า400 เมตรเหนือทะเลสาบเดดซีมันไม่ได้เป็นแค่ป้อมทหารธรรมดาแต่คือพระราชวังลอยฟ้าสุดหรูหรามีทั้งอ่างอาบน้ำแบบโรมันคลังเก็บเสบียงขนาดใหญ่ที่เก็บอาหารได้นานนับปีและระบบกักเก็บน้ำฝนที่ชาญฉลาดจนสามารถปลูกพืชบนยอดเขาแห้งแล้งนี้ได้กษัตริย์เฮโรดสร้างที่นี่ไว้เป็นที่หลบภัยสุดท้ายหากเกิดการก่อรัฐประหารแต่พระองค์คงไม่เคยคาดคิดว่าอีกไม่กี่ทศวรรษต่อมามันจะกลายเป็นเวทีสังเวียนเลือดของกลุ่มคนที่จักรวรรดิโรมันเกลียดชังที่สุดในปีคศ66เกิดมหาสงครามกบฏชาวยิวต่อต้านการปกครองของโรมันกองทัพโรมันตอบโต้อย่างโหดเหี้ยมด้วยการบุกเผาทำลายกรุงเยรูซาเล็มและมหาวิหารจนราบเป็นพนาศูนย์แต่มีชาวยิวกลุ่มหนึ่งนำโดยกบฏสายหัวรุนแรงที่เรียกว่ากลุ่มซิกคารีผู้ใช้กริดสั้นเป็นอาวุธได้ตีฝ่าวงล้อมและพาครอบครัวหลบหนีมายังป้อมมาซาดาพวกเขายึดป้อมนี้ไว้เป็นที่มั่นสุดท้ายยิวบนยอดเขามีเพียง960คนซึ่งในจำนวนนี้มากกว่าครึ่งเป็นผู้หญิงและเด็กแต่สำหรับจักรวรรดิโรมันการมีอยู่ของกบฏกลุ่มนี้คือรอยแปดเปื้อนบนเกียรติยศแม่ทัพโรมันฟลาเวียสซิลวาจึงนำกำลังพลของกองพลที่10 Legion X Fretensis พร้อมทาสและทหารเลวรวมกว่า 15,000 นายมุ่งหน้าสู่ทะเลทรายเดดซีเพื่อสยบกบฏกำมือนี้ให้เด็ดขาดแต่การบุกป้อมมาซาดาไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหน้าผาทั้ง4ด้านชันจนแทบจะปีนไม่ได้โรมันล้อมป้อมไว้นานหลายเดือนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะบนยอดเขามีทั้งน้ำและเสบียงอาหารอุดมสมบูรณ์แม่ทัพซิลวาจึงใช้สติปัญญาทางวิศวกรรมอันน่าพรั่นพรึงของโรมันเขาสั่งให้ทาสนับพันคนขนดินและหินมหาศาลมาถมสร้างทางลาดขนาดมหึมาสูงกว่า100 เมตรต่อยาวขึ้นไปจนถึงกำแพงป้อมโรมันใช้เวลาสร้างทางลาดนี้นานหลายเดือนท่ามกลางแดดทะเลทรายที่เผาผลาญเมื่อทางลาดเสร็จสมบูรณ์โรมันได้เข็นหอคอยรบซีจ์ทาวเวอร์และกระทุ้งเมืองขนาดใหญ่ขึ้นไปรอยปริแตกของกำแพงเริ่มเกิดขึ้นผู้นำชาวยิวเอลีเอซาเบนยาอีรู้อยู่แก่ใจว่าในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อกำแพงพังลงกองทัพโรมันจะบุกเข้ามาและฝันร้ายที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้นในคืนวันที่15 เมษายน คศ73เอเลอาซาได้เรียกประชุมชายชะกันทุกคนเขาได้กล่าวสุนทรพจน์อันโด่งดังที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์พี่น้องทั้งหลายเราได้สาบานไว้ว่าจะรับใช้พระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่โรมันบัดนี้เวลาได้มาถึงแล้วการตายอย่างมีเกียรติย่อมดีกว่าการตกเป็นทาสให้พวกมันข่มเหงเนื่องจากความเชื่อทางศาสนาห้ามการฆ่าตัวตายพวกเขาจึงใช้วิธีการที่เด็ดเดี่ยวชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวทุกคนจะต้องเป็นผู้สังหารภรรยาและลูกๆของตนเองด้วยน้ำตาจากนั้นชายที่เหลือจะจับสลากเลือกคนมา10 คนเพื่อสังหารเพื่อนทหารที่เหลือทั้งหมดและจาก10 คนสุดท้ายจะจับสลากเหลือเพียงคนเดียวที่จะเป็นผู้ลงมือสังหารเพื่อนอีก9 คนก่อนจะเผาทรัพย์สินทั้งหมดและปลิดชีวิตตนเองเป็นคนสุดท้ายข้างกองไฟ
เมื่ออาทิตย์รุ่งอรุณของเช้าวันใหม่มาถึงทหารโรมันพังประตูบุกเข้าสู่ป้อมปราการด้วยความฮึกเหิมแต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่เสียงกู่ร้องของสงครามแต่คือความเงียบสงัดและร่างไร้วิญญาณ960ร่างที่นอนเรียงรายอย่างสงบมีเพียงหญิง2 คนและเด็ก5 คนเท่านั้นที่หลบซ่อนตัวอยู่ในท่อระบายน้ำที่รอดชีวิตมาเล่าความจริงนี้ให้โลกฟังเป็นเวลาเกือบ 2,000 ปีที่เรื่องราวของมาซาดาถูกมองเป็นเพียงตำนานเล่าขานจนกระทั่งในปีคศ 1963 นักโบราณคดียีกาเอลยาดินได้เริ่มการขุดค้นครั้งใหญ่และพวกเขาก็ต้องตะลึงเมื่อขุดพบแผ่นดินเผาเล็กๆ11 ชิ้นหรือโอสตรากาที่สลักชื่อภาษาฮีบรูหนึ่งในนั้นสลักชื่อเบนยาเอียซึ่งตรงกับชื่อของเอเลอาซาเบนยาเอียผู้นำกบฏในบันทึกโบราณเป๊ะๆนี่คือหลักฐานจับสลากในคืนสุดท้ายจริงนอกจากนี้ยังพบทางลาดโรมันที่ยังคงสมบูรณ์อยู่จนถึงปัจจุบันรวมถึงปริศนาสมบัติทองคำของมหาวิหารเยรูซาเล็มที่บางคนเชื่อว่าอาจถูกซ่อนไว้ใต้ถ้ำแห่งใดแห่งหนึ่งในทะเลทรายนี้ในปัจจุบันป้อมมาซาดาไม่ได้เป็นแค่โบราณสถานแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณและความเข้มแข็งทหารกองทัพอิสราเอลทุกคนจะต้องขึ้นมาปฏิญาณตนบนยอดเขานี้พร้อมคำสาบานว่ามาซาดา shall not fall again หรือมาซาดาจะไม่ล่มสลายอีกเป็นครั้งที่2เรื่องราวของมาซาดาคอยเตือนใจเราว่าบางครั้งชัยชนะของจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่อาจเทียบไม่ได้เลยกับศักดิ์ศรีและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมสยบของมนุษย์หากคุณชอบการเดินทางเจาะลึกประวัติศาสตร์ที่มีทั้งความจริงความดราม่าและปริศนาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดไว้เพื่อไปเปิดหน้าประวัติศาสตร์ด้วยกัน